สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาชวนเพื่อนๆนะคะทำแชมพูสระผมค่ะเป็นแชมพูมะขามดีไฟนะคะมะขามดีควายนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของชันตุนะคะรวมถึงนะคะรังแคและเร่งนะคะลากผมนะคะก็คือใครที่ผมหลุดร่วงไปแล้วนะคะมีปัญหาผมแบบหนังศีรษะบางนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะเพราะนุกเลือกใช้2สมุนไพรในการทำนะคะรอบนี้นะคะก็คือขิงนะคะและมะขามดีควายนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะต้องเตรียมนะคะก็คือขิงนะคะมะขามดีควายประมาณ5อันนะคะมะขามดีควายซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ร้านขายยานะคะไปบอกเขาเลยมีก็คือวันนี้นะคะนุกเลือกเอ็น 8,000 นะคะ1กิโลนะคะและเกลือนะคะโดยวิธีการแรกเลยนะคะให้เราตั้งน้ำก่อนนะคะตั้งน้ำให้เดือดแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของมะขามดีควายและขิงระหว่างรอน้ำเดือดนะคะให้เราเตรียมในส่วนของมะขามดีควายกับขิงกันค่ะโดยที่เราจะต้องทุบนะคะมะขามดีควายลักษณะอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะเอาเมล็ดมันออกนะคะและเอามะขามดีควายเนี่ยเอาไปต้มนะคะมะขามดีควายถ้าต้มแล้วนะคะมันก็จะมีสารชำระล้างในตัวของมันเองด้วยนะคะทุกค่ะนี่นะคะบอกเลยแก้ปัญหาชันตุได้ดีมากๆนะคะเห็นไหมข้างในมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะสุดยอดนะคะเดี๋ยวเราจะทุบกันไปเรื่อยๆนะคะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จทีนี้นะคะให้เราหั่นขิงค่ะหรือใครจะทุบก็ได้นะแต่นุ้งมีความรู้สึกหั่นมันจะได้ประสิทธิภาพดีกว่าหั่นขิงเลยค่ะหั่นไปเยอะๆนะคะเพราะขิงมีสรรพคุณในการเร่งนะคะผมนะคะลากผมที่หลุดร่วงแล้วให้เกิดใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราดูสรรพคุณกันแต่ละตัวค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาต้มกันต่อค่ะเรามาดูกันตัวแรกนะคะก็คือมะขามดีควายนะคะซึ่งหาซื้อได้นะคะตามร้านขายยาทั่วไปนะคะรวมถึงร้านยาไทยอะไรพวกนี้นะคะลองเข้าไปถามได้เลยนะคะซึ่งนะคะมะขามดีควายนะคะมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งทั้งแก้นะคะผมร่วงนะคะแก้รังแคนะคะรวมถึงโรคชันตุได้นะคะซึ่งวิธีการสกัดไม่ยากเลยนะคะแค่ต้มแค่นั้นก็ช่วยได้แล้วนะคะซึ่งเรามาดูสารออกฤทธิ์ที่สำคัญกันค่ะคือมีสารในกลุ่มซาโปนินนะคะซึ่งสารตัวนี้นะคะสกัดจากผลนะคะมีฤทธิ์ต้านเชื้อราฤทธิ์ต้านยีสต์นะคะซึ่งจะทำให้ช่วยในเรื่องของรังแคได้มากๆเลยนะคะรวมถึงชันตุได้ดีมากๆนะคะซึ่งจะทำให้เส้นผมสะอาดและอาการคันศีรษะลดลงนั่นเองนะคะซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากและหาง่ายและประหยัดมากๆเลยนะคะตัวต่อไปคือขิงค่ะขิงดูสรรพคุณกันนะคะสรรพคุณของขิงสรรพคุณของขิงนะคะคร่าวๆค่ะ1ค่ะป้องกันผมร่วงนะคะหลายคนนะคะโดยเฉพาะผู้ชายมีแนวโน้มสูงในช่วงวัยที่มีอายุมากขึ้นว่าจะผมร่วงมากกว่าผู้หญิงนะคะซึ่งขิงนะคะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะเพราะขิงประกอบด้วยแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสและวิตามินหลากหลายชนิดนะคะที่ช่วยเพิ่มสารอาหารแก่รูขุมขนนะคะและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบนหนังศีรษะซึ่งจะช่วยให้เกิดการกระตุ้นรูขุมขนและเกิดการงอกใหม่ของเส้นผมนั่นเองค่ะ2ค่ะควบคุมการเกิดรังแคนะคะรังแคและ
ผมร่วงเป็นปัญหาที่อยู่คู่กันนะคะถึงสาเหตุของปัญหาดังกล่าวนะคะเซลล์หนังศีรษะที่ตายแล้วนะคะไปอุดตันบนรูขุมขนค่ะและก่อให้เกิดผมร่วงนะคะขิงนะคะมีคุณสมบัติที่สำคัญเลยนะคะคือยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อโรคเพื่อช่วยควบคุมการเกิดรังแคซึ่งทำให้เกิดผมร่วงนั่นเองค่ะ3ค่ะแก้ปัญหาผมแห้งค่ะความแห้งกร้านบนเส้นผมนะคะจะทำให้ผมเปราะบางค่ะและทำให้ผมขาดง่ายนะคะขิงจะทำหน้าที่เป็นตัวช่วยบำรุงตามธรรมชาติค่ะที่ช่วยกระจัดความแห้งกร้านด้วยการคืนความชุ่มชื่นแก่เส้นผมของคุณนั่นเองค่ะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะขิงมีคุณสมบัติที่ดีนะคะในการกระตุ้นหมุนเวียนของเลือดนะคะซึ่งเป็นการช่วยรักษารูขุมขนและช่วยให้ผมงอกขึ้นมาไวนั่นเองนะคะ5ค่ะการบำรุงด้วยกรดไขมันในขิงนะคะขิงอุดมไปด้วยโครงสร้างไขมันเช่นกรดลิโนเลอิกนะคะจะช่วยรักษาเส้นผมนะคะให้แลดูมีสุขภาพและแข็งแรงนะคะด้วยคุณสมบัติพิเศษของขิงนะคะจะช่วยกระตุ้นการเติบโตของเส้นผมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งทีนี้นะคะเราก็ไม่พลาดที่จะมาทำในสูตรนี้ค่ะเราไปดูกันต่อค่ะว่าทำอย่างไรค่ะหลังจากไปดูสรรพคุณแล้วนะคะทีนี้เราก็เริ่มหั่นให้หมดนะคะรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะแล้วถึงจะใส่พวกนี้ลงไปหลังจากนั้นให้รีไฟต่ำเลยค่ะต้มต่ออีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคะโดยที่ว่าระหว่างต้มเราต้องเป็นไฟที่ต่ำสุดเพื่อให้ไฟนะคะมีความเข้มข้นมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะทีนี้เราก็ต้มนะคะในส่วนแต่ลดไฟลงต่ำนะคะในส่วนของขิงแล้วก็มะขามดีไฟค่ะต้มลงไปเลยนะคะโดยที่น้ำนะคะเราจะใช้อยู่ที่2 ลิตรนะตอนต้มนะคะแต่พอเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ 1.5 ลิตรได้นะเอาละค่ะนุกก็จะต้มนะคะมะขามดีควายไปค่ะต้มไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทีนี้เราพักไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของ N8,000 กันค่ะระหว่างนี้นะคะเราก็จะเตรียมนะคะในส่วนของกันบูดนะคะรวมถึงน้ำหอมนะคะซึ่งวันนี้ก็คือตะไคร้หอมนะคะที่นุกสกัดไว้และในส่วนของ N8,000 ค่ะ1 กิโลนะคะเราจะค้น N8,000 ก่อนค่ะใส่ในส่วนของ N8,000 นะคะมันจะลักษณะใสๆนะคะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเทเกลือลงไปค่ะคนเกลือกับ N8,000 ให้เข้ากันนะคะให้จน N8,000 นะคะกลายเป็นขุ่นๆอย่างนี้นะคะปริมาณเกลือนะคะไม่ต้องเยอะมากในตอนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่เราไปต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำมะขามดีไฟนะคะใส่นุกใช้สารสกัดนะคะอีกตัวคือน้ำมันหอมระเหยนะคะจากตะไคร้นะคะในช่วยในเรื่องของหนังศีรษะเหมือนกันนะคะทีนี้เราจะกรองนะคะในส่วนของน้ำมะขามดีควายกันค่ะเราจะได้น้ำมะขามดีควายในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสีมันจะแบบขุ่นๆดำๆนิดนึงทีนี้เราจะกรองกันนะคะโดยที่เราจะต้องเอาสมุนไพรออกให้หมดนะคะน้ำมะขามดีควายเราใช้ประมาณ2 ลิตรนะคะนี่เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะมันยังไม่หมดนะเพราะว่ามันกลัวมันล้นนะแล้วเราก็คนนะคะ N8,000 ไปในทางเดียวกันนะคะคนจนกว่ามันจะละลายกันหมดนะคะมันจะละลายง่ายมากนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนกับเกลือก่อนนะคะคือมันจะแบบแป๊บเดียวเองอะเสร็จแล้วอะเห็นไหมคะละลายใกล้จะหมดแล้วมันจะคนง่ายกว่า N70 นะ N8,000 นะคะจะละลายหัวเชื้อได้ง่ายกว่านะคะหมดแล้วเห็นปะแป๊บเดียวเองอะหมดแล้วนี่นะคะเราก็จะได้แชมพูแล้วนะ
เราร้อยเย็นนะคะ เพื่อที่จะใส่น้ำหอมนะคะ และกันบูดค่ะให้มันเซ็ตตัวเห็นไหมละลายหมดแล้วอ่ะง่ายไหมเห็นไหมคะเห็นไหมนะคะแค่นี้เราก็จะได้ยาสระผมนะคะแชมพูสระผมนะคะลดผมร่วงเร่งรากผมนะคะลดเขาเรียกอะไรนะได้แชมพูนะคะสำหรับปลูกผมกันเลยนะคะและก็ลดการหลุดร่วงได้ดีมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ที่เหลือทั้งหมดนะเราจะใส่เกลือนะคะจนกว่ามันจะข้นตามที่เราต้องการนะมันจะข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมข้นแล้วเห็นไหมค่อยๆคนนะคะ N8000 เนี่ยละลายง่ายมากแล้วก็เร็วด้วยนะคะเห็นไหมคะพอคนแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะคนกันเรื่อยๆนะคะเกลือจะใส่เยอะหน่อยนะเราจะคนจนกว่าเราจะได้ความหนืดที่ต้องการนะคะแล้วเราก็ทิ้งให้เย็นนะคะแล้วถึงจะใส่หัวน้ำหอมลงไปนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวนุ๊กจะต้องทิ้งให้เย็นก่อนนะคะเพื่อจะใส่หัวน้ำหอมนุ๊กความหนืดนุ๊กแค่นี้ได้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากหนืดเยอะก็ต้องใส่เกลือเยอะนะแต่นุ๊กไม่ต้องการหนืดมากเพราะใช้เองนะคะจริงๆถ้าจำหน่ายคนจะติดว่ามันต้องหนืดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องนะต้องใส่เกลือเยอะกว่านี้แต่นี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยเห็นไหมหนืดแล้วอะเกลือแกงนี่แหละค่ะที่อยู่ค่ะทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการจัดเก็บกันแล้วนะคะก่อนจัดเก็บนะคะเพื่อนๆจะต้องใส่กลิ่นก่อนนะคะและนะคะรวมถึงกันบูดเนาะกันบูดนุกใช้เกรดเครื่องสำอางเลยนะคะเพราะว่าเราใช้กับหนังศีรษะนะมันจะใช้กลิ่นตะไคร้นะคะมันก็จะเป็นกลิ่นตะไคร้หอมนะคะแล้วก็กันบูดค่ะใส่ 0.1 นะคะเอาละค่ะคนนี้เข้ากันค่ะทีนี้อยู่ในการขั้นตอนของการจัดเพชรนะคะเอาละค่ะเราก็จะเทนะคะตักลงแล้วก็แพ็คกันค่ะพรุ่งนี้นะคะเราจะลวกน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะพาสเจอร์ไลท์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จากลาไปด้วยนะคะแชมพูมะขามดีควายขิงนะคะสูตรเร่งผมนะคะปลูกผมแบบง่ายๆสไตล์ Easy Home นะคะรอไม่หาซื้อและลองไปทำกันดูค่ะรับรองว่า1 เดือนเห็นผลแน่นอนนะคะและที่สำคัญผมไม่แตกปลายด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อสูตรดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ